เพราะอุบัติเหตุทำให้เขาสูญเสียความทรงจำลืมทุกอย่างเป็นจนหมดสิ้นแม้กระทั่งเธอที่เป็นรักแรกของเขาไม่พอเขายังเข้าใจผิดว่าเธอเอาตัวเข้าแลกเพื่อหวังในทรัพย์สมบัติของตระกูลตนเองอีกด้วยทำให้จากสาวน้อยผู้โชคดีจึงต้องกลายเป็นเลขาที่เบื้องหลังคือภรรยาลับที่เขาปกปิดซ่อนเอาไว้ไม่ให้โลกภายนอกรู้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิโลมี่ฟิล์มช่องแห่งความสนุกกับซีรีส์ฟินวันนี้เอ็ดมีซีรีส์สนุกมาฝากกันอีกแล้วค่ะก่อนจะไปรับชมกันขอกำลังใจให้เอ็ดคนละ1 ไลค์ 1 Subscribe กันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกกันด้วยค่ะเมื่อ3 ปีก่อนเซินฉือเยี่ยนเขาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักจึงสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปและเป็นเหตุทำให้หลินชิวถงกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราพอช่วยเขาทำให้เขาเกลียดซ่งชีเหนียนสาวใบ้ผู้งดงามหน้าตาน่ารักพอคิดว่าเธอกับครอบครัวรวมหัวกันเพื่อจับเขาใช้ตัวเขาแลกเพื่อได้แต่งงานเพราะสมบัติเงินทองเพราะพ่อของเธอคือคนที่ขับรถบรรทุกกันในวันเกิดเหตุทำให้แม้เธอจะพยายามทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่าอย่างวันนี้ก็เช่นกันหลังจากเซินฉือเยี่ยนพระเอกของเรื่องนี้กลับมาจากสังสรรค์ด้วยการเมาไม้ซ่งชีเหนียนนางเอกของเรื่องนี้ก็ได้นำยาแก้แห้งมามอบให้เขาที่กำลังหลับอยู่ในห้องเมื่อเห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของสามีที่รักเธอจึงหยุดมองดูและเผลอเคิมไปชั่วขณะแต่เจ้าของใบหน้างดงามนั้นกลับรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาซะก่อนด้วยความแค้นที่มีในใจมาก่อนหน้านี้เขาจึงคิดว่าเธอจะอาศัยโอกาสนี้ปีนขึ้นเตียงของตนจึงรู้สึกไม่พอใจจึงจับเธอกดลงบนเตียงก่อนจะกระซิบลงข้างๆหูของเธอว่าแผนการสกปรกของเธอนั้นเขารู้ทันหมดแล้วแต่ในเมื่อเธออยากเสนอตัวให้เขาเองเขาก็ยินดีที่จะจัดให้เพราะถึงแม้เบื้องหน้าเธอจะเป็นเลขาของเขาแต่ความจริงแล้วนั้นเธอคือภรรยาลับที่เขาซ่อนเอาไว้นั่นเองพร้อมกับสั่งให้เธอปลดกระดุมเสื้อให้เขาด้วยเพื่อเริ่มทำกิจกรรมบนเตียงด้วยกันทำให้นางเอกได้แต่เจ็บช้ำน้ำใจที่เธอต้องทนถูกเขาเข้าใจผิดมานานถึง3 ปีไม่พอเขายังทำร้ายจิตใจเธอมาตลอดอีกแต่เพราะคิดว่าเป็นเพราะความจำเสื่อมที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นคนแบบนี้เธอก็เลือกที่จะอดทนในระหว่างที่พระเอกกำลังจะอุ่นเตียงกับนางเอกนั้นจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแจ้งเตือนให้เขารู้ว่าที่โรงพยาบาลมีเรื่องด่วนหลินชิวถงรักแรกของเขาที่นอนป่วยเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่นานถึง3 ปีเพราะช่วยเขาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ต้องการเลือดด่วนซึ่งเลือดของเธอนั้นเป็นกลุ่มหายากและมีเพียงเลือดของนางเอกเท่านั้นที่เธอสามารถรับได้พระเอกจึงบังคับให้นางเอกรั้งอยู่ข้างกายเพื่อให้เธอช่วยให้เลือดกับชิวจนกว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาเขาถึงจะยอมปล่อยให้เธอและครอบครัวเป็นอิสระทำให้นางเอกได้แต่เศร้าเสียใจแต่ก็ยอมทำตามที่เขาต้องการเพราะเห็นแก่ที่ชิวเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้เมื่อไปถึงโรงพยาบาลระหว่างที่นางเอกให้เลือดกับชิวเลขาส่วนตัวอีกคนของพระเอกก็รีบเข้ามารายงานเขาว่ามีข่าวส่งมาจากในคุกว่าพ่อของนางเอกป่วยหนักต้องรีบส่งตัวรักษาพระเอกจึงให้เลขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ชิวต้องการเลือดอยู่ทำให้นางเอกได้ยินก็ไม่พอใจจึงขู่จะทำลายถุงเลือดของชิวทิ้งหากเขาไม่ยอมช่วยพ่อของเธอแต่กลับทำให้เขายิ่งไม่พอใจจึงต่อว่าเธอและพ่อสารพัดทำให้เธอเสียใจจนไม่รู้จะพูดยังไงจึงตัดสินใจจะปิดชีพตัวเองหนีไปให้พ้นแต่พระเอกห้ามเอาไว้ได้ทันก่อนจะบอกว่าเธอเป็นคนของเขาหากเขาไม่อนุญาตเธอก็ไม่มีสิทธิ์เป็นอะไรทั้งนั้นทำให้นางเอกต้องทนอยู่ต่อไปหลังจากให้เลือดเสร็จแล้วเธอก็ถูกส่งตัวไปรักษาอีกห้องเพราะร่างกายเธออ่อนแออย่างหนักพระเอกจึงขอให้หมอประจำตระกูลช่วยไปดูแลเธอให้จากนั้นเขาก็ตามไปดูเธอเมื่อเห็นมีหมอผู้ชายหลายคนอยู่คุยเป็นเพื่อนกันกับเธออย่างสนุกสนานจึงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงรีบเข้าไปในห้องทันทีทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาทันทีเหล่าคุณหมอจึงขอตัวออกไปพระเอกจึงเข้าไปดุนางเอกว่าก่อนหน้านี้คุยกับผู้ชายคนอื่นยังทำหน้าระริกระลี้อยู่เลยพอเห็นหน้าเขาทำไมถึงทำหน้าบึ้งทำให้ใครดูกันก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ๆเธอพร้อมกับจับหน้าเธอให้หันมามองเขาก่อนจะกระซิบถามเธอข้างๆหูว่าเขามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือไงเมื่อคืนนี้เธอยังใจกล้าปีนขึ้นเตียงเขาอยู่เลยทำให้เลขาผู้อยู่ในเหตุการณ์มาตลอดเห็นสถานการณ์ตึงเครียดระหว่าง2 ผัวเมียคู่นี้จึงรีบพูดแทรกว่าจะให้เขาจัดการปรึกษาเรื่องแผนการรักษาพ่อของนางเอกเลยไหมพระเอกจึงบอกว่ายกเลิกทำให้นางเอกร้อนใจจึงรีบทวงสัญญาที่ว่าหากเธอช่วยชิวๆแล้วเขาจะช่วยพ่อของเธอไงล่ะพระเอกจึงทำหน้าโนแคร์ว่าเขาไม่ช่วยแล้วใครจะทำไมทำให้นางเอกได้แต่เจ็บใจเขาจึงยิ้มออกมาด้วยความพอใจก่อนจะบอกกับเธอว่าพรุ่งนี้บริษัทมีงานเลี้ยงสำคัญหากเธอสามารถทำให้เขาพอใจได้ก็จะพิจารณาเรื่องการรักษาพ่อของเธอให้ใหม่อีกทีวันต่อมานางเอกจึงแต่งตัวจัดเต็มเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงกับลูกค้าคนสำคัญของพระเอกทำให้เขาตกตะลึงในความสวยของเธอมากจนเผลอประหม่าไป
และเพราะความสวยของนางเอกในวันนี้ถูกใจต้องตาประธานเลี้ยงบริษัทคู่ค้าของพระเอกเป็นอย่างมากทำให้เธอต้องดื่มเป็นเพื่อนเขาหลายแก้วจนพระเอกรู้สึกเป็นห่วงจึงขอดื่มแทนเธอแต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาหากในวันนี้เขาไม่ยอมทำตามที่ตนต้องการก็จะไม่เซ็นสัญญาการค้าล็อตใหญ่ด้วยทำให้พระเอกได้แต่กัดฟันกอดๆในใจและทำได้แต่นั่งดูนางเอกเป็นเด็กเอ็นของคนอื่นจนกระทั่งเธอถูกสั่งให้ขึ้นไปเต้นโชว์บนโต๊ะพระเอกก็หมดความอดทนจะเข้าไปช่วยแต่ถูกนายน้อยกวนสมาชิกงานเลี้ยงในวันนี้อีกคนเข้ามาขัดจังหวะพอดีพร้อมต่อว่าทุกคนที่รังแกผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอช่างน่าไม่อายจริงๆก่อนจะพูดกับประธานเหลียงว่าหากในวันนี้เขาเจรจาการร่วมมือทางการค้าไม่สำเร็จพ่อก็จะส่งตัวเขากลับต่างประเทศทำให้ประธานเหลียงถึงกับสงบอารมณ์ลงเพราะกวนกรุ๊ปเป็นบริษัทที่มีอิทธิพลทางการค้ามากทำให้นางเอกจึงไม่ต้องขึ้นเต้นโชว์จากนั้นนายน้อยกวนก็เดินเข้าไปทักเธอว่าจำเขาได้ไหมที่เจอกันเมื่อครั้งก่อนซึ่งในตอนนั้นเป็นตอนที่เขาเจอเธอครั้งแรกที่ล็อบบี้โรงแรมแห่งหนึ่งและเธอก็ได้ช่วยเขาเอาไว้ไม่ให้ถูกรถเข็นกระเป๋าชนวินาทีนั้นจึงทำให้เขาตกหลุมรักใบหน้าสวยหวานจิ้มลิ้มของเธอในตอนนั้นทันทีพร้อมกับคืนบัตรประชาชนที่เธอเคยทำหล่นไว้ให้ด้วยทำให้พระเอกหึงหนักมากจึงรีบพาเธอออกไปจากงานเลี้ยงทันทีโดยอ้างว่าวันนี้เลขาคนสวยของเขาไม่ค่อยสบายจึงขอพาตัวกลับก่อนนายน้อยกวนจึงดึงเธอเอาไว้ก่อนจะพูดว่าเขากำลังคุยกับนางเอกอยู่พระเอกทำแบบนี้ก็จะดุเกินไปหน่อยไหมทำให้พระเอกยิ่งโมโหจึงว่าเธอคือเลขาของเขาคนอื่นไม่ต้องยุ่งจากนั้นก็รีบลากเธอออกไปนางเอกจึงแวะเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นขึ้นพระเอกจึงตามเข้าไปพร้อมกับล็อกประตูทางเข้าเอาไว้ก่อนจะถามเธอด้วยความโมโหว่าเธอกับนายน้อยกวนมีความหลังอะไรกันเธอไปอ่อยเขาท่าไหนเขาถึงได้ดูสนิทสนมกับเธอนะนางเอกจึงว่าไม่เกี่ยวกับเขาเพราะถึงแม้เธอจะอธิบายอะไรไปเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีทำให้เขายิ่งโกรธเพราะพิษรักพิษถึงแต่ไม่รู้ตัวเข้าไปอีกจึงดึงเธอเข้ามากระหน่ำจูบอย่างบ้าคลั่งดูดเสือร้ายที่หิวกระหายนางเอกจึงดิ้นรนขัดขืนสุดฤทธิ์เขาถึงปล่อยเธอให้เป็นอิสระพร้อมกับกำชับให้เธอจำเอาไว้ว่าอย่าลืมว่าเธอมีสถานะอะไรอยู่และตราบใดที่ชิวๆยังไม่ฟื้นเธอต้องอยู่ข้างกายเขาห้ามไปไหนก่อนจะสั่งให้เธอกลับไปรอที่รถและอย่าเข้ามาในงานเลี้ยงอีกจากนั้นก็เดินออกไปนางเอกจึงรีบจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำไปแต่เมื่อออกมาด้านนอกเลขาของประธานเลี้ยงก็มาดักรอเธออยู่ก่อนจะเอ่ยขอโทษเธอแทนประธานของตนพร้อมแสดงความมีน้ำใจให้ยาแก้แห้งกับเธอด้วยที่ต้องดื่มเป็นเพื่อนกับเจ้านายของตนไปหลายแก้วทำให้นางเอกชะล่าใจแต่เมื่อเธอกินมันเข้าไปเธอก็สลบไปทันทีเลขาประธานเจียงจึงพาเธอไปยังห้องพักห้องหนึ่งจากนั้นก็รีบไปรายงานเจ้านายของตนให้รู้เขาจึงรีบตกลงรับข้อเสนอทางธุรกิจกับพระเอกและออกไปจากงานเลี้ยงทันทีส่วนพระเอกเมื่อประธานเจียงออกไปแล้วเขาก็รีบตรงดิ่งไปที่รถเพื่อกลับบ้านทันทีแต่ไม่เจอนางเอกรออยู่ไม่พอเลขาของประธานเลี้ยงยังวิ่งเข้ามาขอบคุณเขาที่ใช้แผนสาวงามมาล่อเจ้านายตนเพื่อหวังได้สัญญาทางธุรกิจในครั้งนี้ทำให้พระเอกโกรธมากจึงต่อยหน้าเขาไปหนึ่งทีจากนั้นก็รีบไปตามหานางเอกทันทีพอดีกับเธอหนีประธานเหลียงออกมาจากห้องได้และกำลังถูกประธานหืนยื้อยุดฉุดไปมาอยู่หน้าห้องพระเอกเห็นจึงรีบเข้าไปช่วยเธอทันทีและขอยกเลิกสัญญาทางธุรกิจกับเขาด้วยก่อนจะอุ้มเธอออกไประหว่างนั่งรถกลับด้วยกันนางเอกจึงต่อว่าพระเอกที่เห็นเธอเป็นสิ่งของยกเธอให้คนอื่นเขาจึงรีบปฏิเสธทันทีว่าไม่ได้ทำเธอจึงบอกให้เขารู้ตัวอีกครั้งว่าเธอคือภรรยาของเขาไม่มีสิทธิ์มาสั่งเธอก่อนจะดึงเขาเข้ามาจูบพร้อมน้ำตาไหลออกมาเพราะหวังจะให้เขาจำเรื่องในอดีตระหว่างเธอกับเขาที่เคยรักกันหวานซึ้งได้จากนั้นเธอก็หมดสติไปทำให้พระเอกรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาจึงสั่งให้เลขาจัดการเรื่องพ่อของนางเอกให้เรียบร้อยพาเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาตามที่หมอแนะนำเมื่อกลับไปถึงบ้านพระเอกก็ได้ให้หมอมาดูอาการนางเอกให้หมอจึงแนะนำให้เธอพักผ่อนให้มากๆและอย่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะจนเกินไปอีกหลังจากทุกคนออกไปแล้วพระเอกก็เข้ามาดูนางเอกใกล้ๆและรู้สึกผิดที่ทำให้เธอต้องลำบากมานานหลายปีรวมทั้งให้เธอเป็นภรรยาลับที่ไม่ยอมเปิดเผยให้คนอื่นรู้ด้วยจากนั้นก็เผลอหลับไปและฝันถึงเรื่องเดิมซ้ำๆถึงรักแรกของเขาคนที่เขารักจนหมดหัวใจแต่เขากลับจำหน้าของเธอไม่ได้นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาทำให้นางเอกที่นั่งมองเขาอยู่อมยิ้มออกมาที่เห็นเขานั่งเฝ้าเธอทั้งคืนแต่เมื่อสาวใช้ถืออาหารเช้ามาเสิร์ฟก็ทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากเพราะมันคืออาหารบำรุงเลือดที่เขาให้เตรียมมาให้เธอโดยเฉพาะเพราะทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าชินต้องเข้ารับการถ่ายเลือดอีกครั้งนางเอกจึงได้แต่เสียใจที่ไม่รู้เมื่อไหร่พระเอกจะจำได้สักทีว่าเธอต่างหากคือรักแรกของเขา
ไม่ใช่ชิวๆเมื่อคุณย่าพระเอกรู้เรื่องที่เขาพานางเอกมาให้เลือดชิวๆจึงบุกมาช่วยนางเอกถึงโรงพยาบาลพร้อมต่อว่าหลานชายของตัวเองที่กล้าพาภรรยามาให้เลือดคนอื่นพระเอกจึงว่าเป็นแม่ของเธอต่างหากที่ขายเธอให้กับเขาเพื่อแลกกับเงินที่สำคัญพ่อของเธอยังคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้เธอก็ควรชดใช้ด้วยคุณย่าจึงโกรธเขาหนักมากที่ไม่รู้จักแยกแยะจึงตบหน้าเขาไปหนึ่งทีให้ได้สติก่อนจะพานางเอกออกไปและสั่งให้เขากลับบ้านไปกับตนด้วยพอกลับไปถึงบ้านคุณย่าก็เทศนาสั่งสอนพระเอกชุดใหญ่ถึงการกระทำของเขาพร้อมบอกให้เขารู้ว่านางเอกคือภรรยาตัวจริงที่ถูกต้องตามกฎหมายและจะเป็นหลานสะใภ้เพียงคนเดียวของตนด้วยเพราะเธอทั้งน่ารักและอ่อนโยนส่วนชิวๆแม้จะมีบุญคุณช่วยชีวิตเขาก็จริงแต่คนที่เขาควรใส่ใจดูแลคือนางเอกและสั่งให้เขาเปิดตัวเธอในฐานะภรรยาด้วยพระเอกจึงรับปากและจะพาเธอกลับบ้านไปแต่คุณย่าขอให้เขากับนางเอกค้างด้วยที่บ้านก่อนพระเอกกับนางเอกจึงต้องเล่นละครตบตาคุณย่าเพื่อให้ท่านเลิกระแวงสงสัยแกล้งมีกิจกรรมบนเตียงด้วยกันเสียงดังสนั่นลั่นบ้านเพื่อให้คุณย่าพอใจเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกได้เจอเลขาพระเอกจึงถามเรื่องที่เขาพูดก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาลว่าแม่ของเธอมาขอเงินกับพระเอกเพื่อแลกกับเธอให้เลือดชิวๆจริงหรือเลขาจึงทำท่าทีลำบากใจก่อนจะขอตัวรีบออกไปทำงานนางเอกจึงรีบไปหาแม่ที่บ้านที่กำลังเล่นพนันอยู่เพื่อถามถึงเรื่องเงินซึ่งแม่ก็ยอมรับจากนั้นไม่นานเจ้าหนี้เงินกู้ก็บุกมาที่บ้านเพื่อมาทวงหนี้แม่ของเธอแม่นางเอกจึงขอผ่านไปอีก2 วันจึงถูกพวกเจ้าหนี้ขู่ข่มขวัญเธอจึงรีบบอกว่าลูกสาวตัวเองมีสามีรวยเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่จะหาเงินมาใช้ได้ทันแน่แต่เจ้าหนี้ไม่เชื่อจึงเอาสัญญาออกมาให้เธอดูพร้อมบอกว่าหากไม่มีเงินมาจ่ายเขาจะตัดมือแม่นางเอกซะหรือไม่งั้นก็ให้เอาตัวนางเอกมาแลกทำให้นางเอกไม่พอใจจึงตบหน้าเจ้าหนี้แม่ไป1 ทีทำให้เขาเห็นแหวนเพชรแต่งงานของเธอจึงจะแย่งมันมาทั้ง2 ฝ่ายจึงยื้อยุดฉุดกันไปมาจนพระเอกที่ตามมาเข้ามาช่วยเอาไว้พร้อมเสนอจะจ่ายหนี้ให้แทนเองจากนั้นก็พาตัวนางเอกออกไปเพื่อไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของตระกูลลิ้นบ้านของชิวๆเพราะได้รับบัตรเชิญมาทำให้นางเอกถูกคนในตระกูลนี้ต่างด่าทอและตำหนิว่าเธอเป็นลูกสาวของฆาตกรยังจะกล้ามาบ้านของพวกเขาอีกพระเอกจึงบอกว่าเธอได้รับบัตรเชิญให้มารวมทั้งยังติดคำขอโทษให้กับพวกเขาอยู่จึงพามาด้วยทำให้หลานชิวน้องสาวของชิวไม่พอใจมากจึงด่าทอนางเอกอย่างเสียหายและให้เธอคุกเข่าขอโทษแทนแต่นางเอกไม่ยอมและยืนยันในความบริสุทธิ์ของพ่อตัวเองหลานชิวจึงสั่งให้คนของตนมาเตะขานางเอกให้ล้มคุกเข่าลงจากนั้นนางก็หัวเราะเยาะเธอก่อนเคยชินญาติผู้น้องของพ่อเอกจะรีบเข้ามาพยุงนางเอกลุกขึ้นและต่อว่าหลานชิวที่รังแกนางเอกเพราะคุณย่าของเธอไม่สบายจึงส่งนางเอกมาเป็นตัวแทนในวันนี้ทำแบบนี้ก็เท่ากับหักหน้ากันไม่ให้เกียรติกันชัดๆหลานชิวจึงถามพระเอกด้วยความร้อนใจว่าเขายอมรับนางเอกเป็นภรรยาแล้วอย่างนั้นเหรอทำให้พระเอกตัดสินใจเปิดตัวนางเอกอย่างเป็นทางการในคืนนี้ว่าเธอเป็นภรรยาของเขาก่อนประธานหลิวเจ้าของวันเกิดพ่อของหลานชิวและชิวจะเข้ามายุติความวุ่นวายในครั้งนี้เอาไว้จากนั้นงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้นนางเอกจึงได้เจอกับนายน้อยกวนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยอีกครั้งทั้ง2 คนจึงได้พูดคุยกันทำให้พระเอกที่มองอยู่ไกลๆหึงขึ้นมาจึงเข้าไปแยกพวกเขาทั้ง2ออกจากกันก่อนลานชิวจะประกาศเชิญทุกคนไปที่สระว่ายน้ำเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานมอบเซอร์ไพรส์ใหญ่เป็นของขวัญให้กับพ่อของเธอซึ่งเซอร์ไพรส์ที่ว่าก็คือคุณหนูใหญ่ของบ้านลินชิวถงหรือชิวที่นอนป่วยเป็นเจ้าหญิงนิทรานานถึง3 ปีเพราะอุบัติเหตุได้ฟื้นขึ้นมาแล้วทำให้พระเอกเมื่อเห็นเธอจึงปล่อยมือนางเอกรีบเข้าไปหาทันทีหลานชิวจึงใช้โอกาสนี้ให้คนของตนผลักนางเอกตกน้ำไปทำให้พระเอกตกใจมากจึงจะรีบเข้าไปช่วยชิวจึงแกล้งตกจากรถเข็นและสลบไปเพื่อรั้งตัวเขาเอาไว้นายน้อยกวนเห็นจึงโดดลงไปช่วยนางเอกแทนส่วนพระเอกก็รีบพาชิวไปส่งโรงพยาบาลทันทีย้อนกลับไปเมื่อ3 วันก่อนตอนที่ชิวเพิ่งฟื้นขึ้นมาหลานชิวได้แวะมาเยี่ยมเธอพอดีทำให้เธอดีใจมากที่ในที่สุดพี่สาวของตัวเองก็ฟื้นตื่นขึ้นมาสักทีอีกทั้งยังเล่าเรื่องที่พระเอกคอยมาเยี่ยมเธอบ่อยๆตลอด3 ปีที่ผ่านมาให้ฟังด้วยชิวจึงถามกับน้องสาวไปว่าเธอจำได้แค่ว่าตัวเองถูกลักพาตัวและประสบอุบัติเหตุไปเท่านั้นเรื่องหลังจากนี้เธอไม่รู้เลยหลานชิวจึงเล่าทุกอย่างให้เธอฟังว่าเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นในวันที่พระเอกสารภาพรักกับเธอทำให้ชิวรู้สึกสงสัยเพราะในตอนนั้นคนที่พระเอกจะสารภาพรักคือนางเอกต่างหาก
ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนชิวๆแอบรักพระเอกที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆและตั้งใจจะสารภาพรักกับเขาในวันเกิดของเธอจึงชวนเขาไปงานเลี้ยงด้วยแต่พระเอกปฏิเสธเพราะเขาตั้งใจจะไปสารภาพรักกับนางเอกในวันนั้นพอดีแต่ดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อนจนเขาสูญเสียความจำบางส่วนไปทำให้เมื่อชิวๆรู้เรื่องนี้จึงจะใช้โอกาสนี้สวมรอยเป็นรักแรกที่เขาเฝ้าตามหาเพื่อแย่งเขามาเป็นของตัวเองให้ได้จึงวางแผนใช้โอกาสงานวันเกิดพ่อเชิญนางเอกมาด้วยเพื่อเล่นละครแยกพระเอกกับนางเอกให้แตกหักกันและมันก็ได้ผลดีทีเดียวเมื่อพระเอกพาชิวๆไปโรงพยาบาลก็เจอนางเอกที่ถูกนายน้อยกวนอุ้มพามาด้วยเช่นกันพอดีเขาจึงต่อว่าพระเอกที่มีภรรยาอยู่แล้วกับเลือกคนอื่นแต่พระเอกก็หน้าหนาพอจึงไม่สนใจและเดินอุ้มชิวๆผ่านทั้ง2 คนไปทำให้ชิวๆพอใจมากส่วนนางเอกก็ได้แต่เจ็บช้ำน้ำใจครั้งแล้วครั้งเล่าสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจจะไปจากพระเอกแม้เขาจะความจำเสื่อมลืมเลือนความรักที่เคยมีต่อกันและเข้าใจผิดเธอก็ตามทำให้พระเอกที่กลับบ้านมาเห็นเธอเก็บกระเป๋าเตรียมออกไปก็โกรธมากจึงอ้างว่าเธอยังเป็นเลขาของเขาอยู่นางเอกจึงว่าเลขาที่ไหนอยู่บ้านเจ้านายกันในเมื่อชิวๆฟื้นขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเธอได้ชดใช้ให้เขาหมดแล้วเช่นกันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องทนอยู่กับเขาอีกต่อไปพระเอกจึงฟีลขาดลากตัวนางเอกกลับเข้าไปในห้องทันทีไม่สนใจเหตุผลความแค้นอะไรทั้งนั้นเพราะหัวใจเขามีแต่เรียกร้องหาเธอนางเอกจึงปล่อยใจไปตามเขาเพราะเธอก็โหยหาเขาเช่นกันเพราะสิ่งที่เธอต้องการก็แค่ต้องการให้เขายอมรับความจริงว่ายังรักเธออยู่ก็เท่านั้นเมื่อหัวใจต่างเรียกร้องหากันสุดท้ายทั้ง2 คนก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้อุ่นเตียงเคียงหมอนกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยเช้าวันต่อมานางเอกจึงอาสาเป็นคนนำอาหารไปส่งให้ชิวๆที่โรงพยาบาลเพราะต้องการสืบความจริงของเรื่องทั้งหมดเพราะเธอเองก็รอโอกาสทวงความบริสุทธิ์ให้กับพ่อนานถึง3 ปีเช่นกันจึงอยากลองอย่างเชิงดูชิวๆเช่นกันแต่กลับถูกชิวๆตามเล่นงานไม่เลิกเพราะอยากให้พระเอกกับนางเอกเลิกกันจึงแกล้งกินเนยถั่วที่ตัวเองแพ้พร้อมอาหารที่นางเอกให้มาจนผื่นแดงขึ้นเต็มตัวทำให้หลานชิวเห็นก็ตกใจมากจึงรีบออกไปตามหมอทันทีชิวจึงมองหน้านางเอกและหัวเราะเยาะออกมาด้วยความสะใจก่อนจะแกล้งทำเป็นสำออยเจ็บปวดต่อไปทำให้นางเอกตกใจมากเพราะไม่คิดว่าเธอจะร้ายได้ถึงขนาดนี้จากนั้นหลานชิวก็พาหมอเข้ามาพร้อมกับโทรเรียกพระเอกให้มาที่โรงพยาบาลด้วยนางเอกจึงพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำพระเอกจึงว่าไม่มีใครเชื่อเธอหรอกก่อนจะสั่งห้ามเธอมาหาชิวอีกและให้เธอตามเขาออกไปข้างนอกเธอจึงบอกกับเขาว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำชิวต่างหากที่กินเนยถั่วที่ตัวเองแพ้เข้าไปเองเขาไม่เชื่อก็ตามใจก่อนจะเดินหนีไปไม่รอให้เขาต่อว่าเธออีกทำให้พระเอกไปต่อไม่ถูกและรู้สึกว่าสรุปแล้วเขาทรมานเธออยู่หรือทรมานตัวเองอยู่กันแน่วันต่อมาคุณย่าได้ส่งชีเวิร์นหลานอีกคนที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกให้ไปทำงานที่บริษัทกับพระเอกแต่เพราะเขาเป็นลูกภรรยาน้อยจึงมักอิจฉาพระเอกอยู่ตลอดไม่พอผู้หญิงที่เขาชอบก็ได้ไปชอบพระเอกอีกเมื่อได้เจอกันซึ่งหน้าชีเวิร์นจึงขู่พระเอกว่าจะเล่นงานนางเอกเอาคืนที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้ชิวๆต้องบาดเจ็บดูสิว่าเขาจะมีปัญญาทำอะไรได้ทำให้พระเอกโมโหมากจึงโทรนัดนายน้อยกวนไปต่อยมวยด้วยกันเพราะอยากระบายอารมณ์ซึ่งนายน้อยกวนก็ตกลงเพราะอยากต่อยหน้าพระเอกอยู่พอดีส่วนด้านนางเอกเธอได้รับการ์ดจากพระเอกให้ไปเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในวันเกิดของเธอทำให้เธอดีใจมากที่เขายังจำมันได้จึงรีบออกไปรอเขาทันทีแต่กลับถูกคนลักพาตัวไประหว่างทางเธอจึงรีบส่งโลเคชั่นให้เขาจากนั้นก็ถูกคนโป๊ะยะสลบไปทำให้เมื่อพระเอกต่อยมวยเสร็จแล้วออกมานั่งพักจึงเห็นข้อความในมือถือของเธอที่ส่งมาจึงรีบตามไปช่วยเธอทันทีโดยมีนายน้อยกวนตามไปด้วยซึ่งคนที่จับตัวนางเอกไปเป็นคนที่ชีเหมือนจ้างวานมาและเขาก็ได้รับคำสั่งจากชิวๆมาอีกทีเพราะตกหลุมรักเธอจนถอนตัวไม่ขึ้นไม่ว่าเธอต้องการอะไรเขาก็พร้อมที่จะทำให้เมื่อเขาทำงานพลาดเธอจึงโกรธมากและอาละวาดโวยวายใหญ่โตแม้ครั้งนี้จะไม่สำเร็จแต่เธอจะไม่ล้มเลิกเด็ดขาดต่อมานางเอกได้ออกงานกับพระเอกเพื่อคุยธุรกิจกับคู่รักโอหยางนักธุรกิจคู่ใหญ่คู่หนึ่งคุณย่าจึงแนะนำให้ทั้ง2 คนแสดงความรักที่มีต่อกันเพื่อพิชิตงานในครั้งนี้น่าจะดึงดูดใจได้มากกว่าทำให้นางเอกได้มีโอกาสเล่าถึงการเจอกันของเธอกับพระเอกในครั้งแรกให้พวกเขาฟังโดยมีพระเอกเป็นล่ามให้ว่าเธอนั้นตกหลุมรักเขาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเพราะเขาเป็นดาวเด่นของคณะแต่ไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักจนกระทั่งเธอไปเป็นอาสาสมัครโรงเรียนผู้ปกครองทางการได้ยินซึ่งเป็นโรงเรียนของคุณย่าเขาจึงได้เจอกันทำให้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
ตกหลุมรักกันและแต่งงานกันในที่สุดทำให้คู่รักโอหยางชื่นชมพวกเขามากงานเจรจาทางธุรกิจในครั้งนี้จึงผ่านไปด้วยดีทำให้เมื่อกลับไปถึงบ้านพระเอกจึงถามกับนางเอกอีกครั้งว่าสมัยเรียนเธอเคยชอบเขางั้นหรือนางเอกจึงบอกว่าใช่แต่ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วทำให้พระเอกรู้สึกใจหายจึงดึงเธอเข้ามาจากนั้นทั้งสองคนก็อุ่นเตียงกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันอีกครั้งเช้าวันต่อมาพระเอกไปเยี่ยมชิวๆที่โรงพยาบาลเพราะได้ข่าวว่าเธอสามารถกลับมาเดินได้แล้วชิวๆจึงใช้โอกาสนี้ขอให้เขาหย่ากับนางเอกและแต่งงานกับเธอแทนเพราะไม่อาจทนเห็นเขาอยู่กับนางเอกได้อีกแล้วแต่พระเอกปฏิเสธเพราะเขาไม่อยากทำร้ายนางเอกอีกแล้วเช่นกันชิวๆจึงเอานกหวีดที่เขาเคยมอบให้นางเอกเอาไว้แทนคำสัญญาแต่เธอแอบขโมยมาออกมาให้เขาดูพร้อมทวงคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ว่าจะดูแลและปกป้องเธอตลอดไปเขาลืมมันไปหมดแล้วงั้นหรือทำให้พระเอกพูดไม่ออกเพราะช่วงหลายวันมานี้เขาคุ้นคิดมาตลอดว่าหรือความจริงผู้หญิงที่เป็นรักแรกของเขาคนที่เขาลืมเลือนไปจะเป็นนางเอกเพราะหัวใจมักเรียกร้องหาเธอเสมอแต่เมื่อเห็นของแทนใจที่เคยมอบให้ผู้หญิงคนนั้นเอาไว้อยู่กับชิวๆเขาจึงทั้งรู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้ทำให้ชิวๆยิ้มออกมาอย่างพอใจในที่สุดพ่อของนางเอกก็อาการดีขึ้นพระเอกจึงบอกเรื่องนี้ให้เธอรู้เธอจึงรีบไปเยี่ยมพ่อทันทีพร้อมถามพ่อถึงเรื่องเมื่อ3 ปีก่อนด้วยว่าเขาไม่ได้เป็นคนลักพาตัวชิวๆแต่ทำไมต้องยอมรับผิดในครั้งนั้นด้วยซึ่งเธอกำลังจ้างนักสืบให้สืบเรื่องนี้อยู่พ่อจึงบอกให้นางเอกอย่าตามสืบต่อเพราะตนยอมรับผิดทุกอย่างไปหมดแล้วไม่อยากให้เธอต้องลำบากอีกนางเอกจึงปฏิเสธเพราะหากพ่อไม่ยอมบอกความจริงเรื่องเมื่อตอนนั้นยังไงเธอก็ไม่มีทางที่จะอยู่อย่างสงบสุขได้แถมยังจะไม่มีที่ยืนในตระกูลของพระเอกอีกด้วยยังไงเรื่องนี้ต้องได้รับการเปิดเผยความจริงพ่อของเธอจึงเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาถูกชายชุดดำคนหนึ่งข่มขู่ว่านางเอกถูกเขาจับตัวเอาไว้หากไม่ทำตามที่เขาบอกเขาจะทำร้ายเธอพ่อจึงต้องยอมทำตามสลับตัวเป็นคนขับรถบรรทุกคันนั้นหลังจากชายชุดดำนำไปก่อเหตุมาจึงทำให้ถูกจับทำให้นางเอกเมื่อรู้ความจริงจึงเสียใจมากจึงบอกกับพ่อว่าตอนนั้นเธอไม่ได้ถูกจับไว้คลิปที่ชายคนนั้นเอาให้ดูเป็นของปลอมก่อนจะถามลักษณะของชายชุดดำกับพ่อเมื่อนางเอกออกมาจากไปเยี่ยมพ่อชิวๆที่ดักรอเจอเธออยู่จึงเรียกเธอขึ้นรถกลับไปด้วยอ้างว่าจะเล่าความจริงเรื่องเมื่อ3 ปีก่อนให้ฟังนางเอกจึงไปกับเธอโดยมีพระเอกที่แอบตามดูอยู่ห่างขับรถตามไปด้วยชิวๆพานางเอกไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่งจากนั้นก็เล่าทุกอย่างให้นางเอกฟังว่าเมื่อ3 ปีก่อนพ่อของนางเอกจับตัวเธอไปเพราะต้องการเงินก้อนใหญ่แต่พระเอกตามไปช่วยเธอเอาไว้ได้เมื่อถูกจับได้พ่อของเธอจึงจะขับรถชนเขาชิวๆจึงเข้าไปขวางเอาไว้ทำให้พวกเขาถูกรถชนพร้อมกันและนี่ก็คือความจริงทั้งหมดแต่นางเอกไม่เชื่อชิวๆจึงบอกว่าหล่อนสามารถช่วยพ่อของนางเอกให้ได้ความยุติธรรมได้เพียงแค่เธอบอกว่าพ่อของนางเอกนั้นถูกใส่ร้ายเพราะมีบุคคลที่3อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ได้นะแต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องหย่ากับพระเอกก่อนนางเอกจึงปฏิเสธชิวๆจึงถามกับเธอว่าเธอไม่อยากช่วยพ่อให้เป็นอิสระเหรอทำให้นางเอกรู้สึกลังเลก่อนจะตัดสินใจเลือกพ่อและไปจากพระเอกทำให้พระเอกที่ตามมาถึงพอดีเพราะชิวๆวางแผนเอาไว้เข้าใจผิดว่านางเอกแค่ต้องการหลอกใช้เขาเท่านั้นเขาจึงโกรธเธอมากและเอ่ยปากจะเป็นฝ่ายไปเองก่อนจะเดินหนีไปทำให้ชิวๆสะใจมากก่อนจะเดินออกไปหลังจากนั้นเธอก็กลับไปที่โรงพยาบาลไปหาพ่อนางเอกเพื่อบอกกับเขาว่าเธอไม่ช่วยเป็นพยานให้เขาหรอกแค่หลอกนางเอกให้เลิกกับพระเอกเท่านั้นเพราะตอนนี้ทุกอย่างเข้าทางเธอหมดแล้วพร้อมบอกความจริงทุกอย่างด้วยว่าเธอนี่แหละคือคนบงการไม่พอยังนำคลิปที่นางเอกถูกรังแกมาตลอด3 ปีที่ผ่านมาแต่งงานกับพระเอกก็ไม่ถูกยอมรับถูกคนใช้กลั่นแกล้งอีกต่างหากให้พ่อนางเอกดูด้วยทำให้เขาเสียใจมากโรคหัวใจของเขาจึงกำเริบขึ้นมาอีกครั้งและช็อกหัวใจวายเสียชีวิตในที่สุดเมื่อนางเอกรู้ข่าวการเสียชีวิตของพ่ออย่างกระทันหันเธอจึงเสียใจมากจิตใจได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักและแค้นสุดๆเมื่อถึงวันงานศพชิวๆก็ได้ไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวเธอด้วยแกล้งทำเป็นเหยื่อผู้น่าสงสารขออโหสิกรรมให้กับพ่อของเธอทำให้แม่นางเอกไม่พอใจมากและทะเลาะกันกับหลานชิวน้องของเธอจนนางเอกทนไม่ไหวเพราะหลานชิวปากดีพูดจาหยาบคายดูถูกครอบครัวเธอมากจึงเข้าไปตบหน้าหลอนเพื่อสั่งสอนทันทีชิวๆจึงไม่พอใจสั่งให้นางเอกขอโทษน้องสาวของตนนางเอกจึงเงื้อมือฟาดหน้านางไปเต็มแรงเช่นกันพระเอกจึงเข้าไปห้ามเอาไว้เธอจึงฟาดเขาเข้าไปเต็มแรง1 ทีเต็มๆเช่นกันทำให้ทุกคนต่างตกใจมากนายน้อยกวนจึงขวางเอาไว้
และไล่ให้พระเอกพาชิวๆและน้องของนางกลับไปอย่ามาก่อความวุ่นวายให้นางเอกอีกเมื่อพระเอกกลับไปที่บ้านเคอชินญาติผู้น้องของเขาก็ได้นำคลิปจากโรงพยาบาลมาเปิดให้เขาดูเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุพ่อนางเอกเสียชีวิตทำให้พระเอกเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างในวันนั้นและได้รู้ความจริงรวมทั้งนางเอกด้วยเพราะเธอแอบดูอยู่ด้านนอกห้องทำให้เธอยิ่งแค้นใจมากเมื่อชิวๆโทรเรียกพระเอกให้ไปดูชุดแต่งงานด้วยกันกับเธอนางเอกจึงแอบตามเขาไปและใส่ชุดดำไปด้วยทำให้ชิวๆไม่พอใจมากเพราะมันดูเหมือนเป็นการสาปแช่งตนจึงพูดเย้อเย้ยนางเอกไปรวมทั้งหลานชิวเองก็เช่นกันจนเธอทนไม่ไหวจึงว่าสองสาวพี่น้องกลับไปว่าพวกหล่อนต่างหากที่เป็นนางชั้นต่ำทั้งแย่งแฟนของเธอใช้เลือดของเธอพยายามมากมายเพื่อให้ได้พระเอกไปในเมื่ออยากได้มากนักก็เอาไปเลยเพราะเธอไม่ต้องการเขาแล้วพร้อมโชว์ผลการตั้งครรภ์ให้นางตัวดีดูด้วยทำให้ชิวๆอาละวาดนางเอกจึงตบหน้านางไปหนึ่งทีและพูดต่อว่าเธอจะให้หลอนชดใช้เรื่องทุกอย่างให้สาสมแน่ก่อนจะเดินออกไปพระเอกที่เอาแต่ยืนบื้อและอึ้งไปจึงเรียกเธอเอาไว้พร้อมถามว่ามีอะไรจะพูดกับเขาไหมเธอจึงบอกไปคำเดียวสั้นๆว่าอย่าและเดินออกไปทำให้พระเอกพูดไม่ออกชิวๆจึงรีบโวยวายว่าผลตรวจของนางเอกต้องเป็นของปลอมแน่เพราะอยากแกล้งหลอนกับเขาพระเอกจึงบอกว่าไม่ว่าจะจริงหรือปลอมนางเอกก็คือภรรยาของเขาที่สำคัญเขาไม่เคยรับปากว่าจะแต่งงานกับหลอนด้วยและยิ่งไปกว่านั้นเขารู้แล้วว่าหล่อนคือคนที่ทำให้พ่อนางเอกต้องเสียชีวิตชิวๆจึงรีบปฏิเสธทันทีแต่พระเอกก็ไม่สนใจและเดินหนีไปเมื่อพระเอกวิ่งตามนางเอกออกมาด้านนอกก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งสวนมาพอดีทำให้เขาเกิดอาการเดจาวูขึ้นจำเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อนได้และแล้วความทรงจำที่เคยเลือนหายไปก็กลับมาผู้หญิงที่เป็นรักแรกของเขาที่เขาเคยลืมเลือนในที่สุดภาพของเธอก็กลับปรากฏชัดขึ้นในสมองและหัวใจอีกครั้งและเธอคนนั้นก็คือนางเอกผู้หญิงที่เขาเจอครั้งแรกและตกหลุมรักเมื่อ4 ปีก่อนทำให้พระเอกตกใจมากจึงรีบกลับไปที่บ้านและรื้อข้าวของต่างๆที่เขาเคยเก็บวางไว้ออกมาดูรวมทั้งโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เขาจำรหัสไม่ได้มาตลอด3 ปีจึงเห็นความทรงจำทั้งหมดที่เขาเคยเก็บเอาไว้และมีร่วมกันกับเธอทำให้เขารู้สึกเสียใจมากที่ตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาเขาทำร้ายจิตใจนางเอกไปมากมายหากเขาเปิดใจรับฟังเธออธิบายสักนิดเรื่องก็คงไม่เลยเถิดมาจนถึงตอนนี้ตอนที่เธอเลือกไปจากเขาแล้วหลังจากตั้งสติได้พระเอกก็รีบไปดักรอเจอนางเอกที่บ้านพร้อมขอโทษที่เคยทำให้เธอเสียใจนางเอกจึงเดินเข้าไปหาเขาช้าๆก่อนจะเอื้อมมือไปลูบแก้มของเขาเบาๆแล้วถามว่ายังเจ็บอยู่ไหมทำให้พระเอกทำหน้าเหมือนหมาน้อยจะร้องไห้เธอจึงพูดต่อว่าเขาเจ็บแค่นี้ยังไม่ได้ครึ่งของเธอที่ต้องทนทุกข์ทรมานเจ็บช้ำน้ำใจมาตลอด3 ปีที่ผ่านมาเจ็บทุกครั้งที่เขาเย็นชาใส่ไม่พอเขายังบังคับให้เธอให้เลือดกับผู้หญิงคนอื่นอีกที่สำคัญไม่เคยฟังเธออธิบายอะไรเลยด้วยซ้ำดังนั้นเธอไม่อยากเจ็บอีกต่อไปแล้วพร้อมกับบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอและห้ามไปสายเด็ดขาดก่อนจะถอดแหวนขว้างทิ้งไปทำให้พระเอกเสียใจมากจึงขอร้องให้เธอเห็นแก่ลูกแต่นางเอกก็ไม่สนใจเพราะเขาไม่มีคุณสมบัติดีพอที่จะเป็นพ่อคนและเดินจากไปปล่อยให้พระเอกยืนร้องไห้เหมือนหมาท่ามกลางฝนตกอยู่คนเดียวเมื่อเคยชินญาติผู้น้องพระเอกรู้เรื่องความบาดหมางระหว่างพี่ชายของตนกับพี่สะใภ้จึงพานางเอกออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกพาหนุ่มๆรูปหล่อไปให้เธอเลือกเพราะโกรธพี่ชายของตนที่เคยทำไม่ดีกับนางเอกมาก่อนอยู่นายน้อยกวนซึ่งเป็นเพื่อนกับเคยชินจึงขอตามเธอไปด้วยเพราะอยากพิชิตใจนางเอกอาสาดามใจให้เธอให้ได้แต่พระเอกก็ไม่ยอมให้นางเอกหลุดมือไปง่ายๆจึงรีบไปพาเธอกลับบ้านพร้อมประกาศกับทุกคนว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ต้องการพักผ่อนจากนั้นก็พาเธอกลับไปกับเขาทำให้ทุกคนต่างตกใจไปตามๆกันเคอชินจึงรีบโทรไปบอกคุณย่าให้รู้เรื่องทันทีทำให้คุณย่าดีใจมากจึงรีบโทรตามให้พระเอกพานางเอกไปหาที่บ้านและถามเรื่องการหย่าว่าเป็นเพราะพระเอกทำไม่ดีกับเธอใช่ไหมเดี๋ยวย่าจะจัดการให้เองก่อนจะไล่ให้พระเอกออกไปแต่แอบกำชับกับเขาว่าอาทิตย์หน้าจะมีปาร์ตี้วันครบรอบแต่งงานของคู่รักโอหย่านักธุรกิจที่เขาเพิ่งได้เจรจามาไม่นานนี้ก็ให้เขาใช้โอกาสนี้ตามง้อนางเอกกลับคืนมาให้ได้ซะหลังจากพระเอกกลับไปแล้วญาติผู้น้องของเขาก็ได้พานางเอกไปที่ห้องและนำอัลบั้มรูปสมัยเด็กๆของเขามาให้เธอดูด้วยเพื่อจะช่วยให้เธออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างทำให้เธอเห็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาจึงถามกับเคอชินว่าเขาเป็นใครเธอจึงบอกว่าเป็นลูกนอกสมรสของพ่อพระเอกแต่เพราะเคยทะเลาะกับพระเอกครั้งหนึ่งจนตกลงไปในตู้ปลาจึงทำให้ใบหน้ามีแผลเป็นยาวจนต้องส่งตัวไปผ่าตัดที่เมืองนอก
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจนกระทั่งได้ข่าวว่าเขาเพิ่งกลับมาเร็วๆนี้ทำให้นางเอกรู้สึกว่ามันช่างดูบังเอิญจริงๆที่สำคัญรูปลักษณ์ของเขายังตรงกับที่พ่อของเธอเคยบอกด้วยว่าคือคนร้ายตัวจริงเมื่อญาติผู้น้องออกไปแล้วนางเอกจึงรีบโทรบอกนักสืบให้หาข้อมูลของชีเวินให้เธอทันทีเช้าวันต่อมาพระเอกยังเฝ้ามาตามง้อนางเอกอยู่ตลอดพร้อมขอโอกาสให้เขาได้ชดใช้ในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปแต่นางเอกปฏิเสธเธอไม่ต้องการให้เขากลับมาเพราะเห็นแก่ลูกเธอไม่ต้องการความสงสารเขามองเธอเป็นแค่เลขาคนหนึ่งเหมือนที่ผ่านมาก็พอพระเอกจึงถามกับเธอว่าแล้วในงานเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดของคู่รักโอหยางเธอจะไปในฐานะอะไรทำให้นางเอกได้แต่นิ่งไปพระเอกจึงปล่อยให้เธอตัดสินใจด้วยตัวเองเมื่อวันปาร์ตี้มาถึงนางเอกก็ไปในฐานะภรรยาของพระเอกทำให้คู่รักโออย่างดีใจมากที่เห็นเธอกลับมาพูดได้เธอจึงขอบคุณพวกเขาที่ช่วยแนะนำหมอดีๆให้จนสามารถรักษาอาการป่วยของเธอได้จากนั้นคุณผู้หญิงก็พานางเอกแยกตัวออกไปเพื่อพูดคุยกันตามภาษาผู้หญิงไม่พองานนี้ชีเวินน้องชายต่างแม่ของพระเอกก็ได้มาร่วมงานด้วยเช่นกันเพื่อมาทำตามแผนการที่ชิวๆขอร้องนั่นก็คือทำให้นางเอกเสียลูกเมื่อมีโอกาสนางเอกอยู่คนเดียวชีเวินจึงเข้าไปพูดกับเธอทั้งสองคนจึงได้ปะทะคารมกันเพราะนางเอกรู้แล้วว่าเขาคือคนร้ายที่ขับรถบรรทุกก่อเหตุเมื่อ3 ปีก่อนเพื่อโยนความผิดให้พ่อเธอทำให้ชีเวินโกรธเธอมากจึงผลักเธอให้ชนโต๊ะจนล้มไปทำให้นางเอกตกเลือดอย่างรุนแรงพระเอกที่ได้ยินเสียงเอะอะจึงรีบเข้ามาดูและรีบอุ้มเธอพาไปโรงพยาบาลทันทีเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเธอได้สูญเสียลูกในท้องไปแล้วแต่อย่างน้อยก็โชคดีที่เธอปลอดภัยแม่ของเธอจึงรีบพูดปลอบใจว่าเมื่อเธอแข็งแรงดีแล้วค่อยมีลูกใหม่ก็ได้นางเอกจึงได้แต่ทำหน้างงว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกจึงเข้ามากุมมือเธอเอาไว้ทำให้เธอทั้งตกใจและกลัวจึงรีบดึงมือออกและกอดนายน้อยกวนที่ยืนอยู่ไกลๆให้เขาช่วยเธอด้วยพร้อมเรียกเขาว่าสามีทำให้พระเอกช็อกจนพูดไม่ออกก่อนจะดึงสติกลับมาและโชว์แหวนแต่งงานให้เธอดูแต่กลับยิ่งทำให้เธอกลัวเขาและให้นายน้อยกวนไล่คนอื่นๆออกไปให้หมดพยาบาลจึงรีบเข้ามาขอให้ทุกคนออกไปก่อนเพราะนางเอกอาจอยู่ในภาวะช็อกจนเสียความทรงจำไปชั่วขณะและหวาดกลัวผู้คนทุกคนจึงต้องออกไปทำให้พระเอกเหลือไปเห็นชีเวินที่แอบดูอยู่หน้าห้องพอดีจึงรีบวิ่งตามเขาไปและเล่นงานเขาทันทีเลขากับเคอร์ชินจึงรีบเข้าไปห้ามเอาไว้พระเอกจึงตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาพร้อมบอกว่าอุบัติเหตุที่หน้าเขานั้นเป็นตัวเขาที่ทำตัวเองทั้งนั้นเพราะอยากเรียกร้องความสนใจก่อนจะเดินหนีไปกลับไปนั่งดื่มที่บ้านจนเมาเพราะความเสียใจก่อนชิวๆจะแอบเข้ามาอาศัยโอกาสนี้สร้างสถานการณ์ว่าทั้งคู่มีอะไรกันจากนั้นก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้และนำไปให้นางเอกดูที่บ้านเพราะไม่เชื่อว่าเธอจะความจำเสื่อมแต่นางเอกกลับรู้สึกตลกเพราะจำพระเอกไม่ได้นายน้อยกวนที่อยู่เป็นเพื่อนนางเอกตลอดจึงไล่ชิวๆออกไปไม่พอยังสาดน้ำสกปรกใส่เธอด้วยทำให้ชิวๆทั้งโมโหและหัวเสียจึงยอมกลับไปแต่โดยดีจากนั้นนายน้อยกวนก็เอารูปที่ชิวๆเอาไปให้นางเอกดูไปหาพระเอกถึงที่ทำงานและขอให้เขาเลิกยุ่งกับนางเอกอีกเพราะต่อไปเขาจะดูแลเธอเองทำให้พระเอกหัวเสียสุดๆจึงรีบไปหาชิวๆและต่อว่าเธอทันทีว่าเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วเพราะตอนนี้เขาจำทุกอย่างได้หมดแล้วและคนที่เขาชอบและรักมาตลอดก็คือนางเอกไม่ใช่เธออย่าทำให้ตัวเองอับอายขายขี้หน้าไปมากกว่านี้เลยพร้อมขอนกหวีดที่เธอขโมยของนางเอกไปกลับคืนมาด้วยก่อนจะพูดทิ้งท้ายว่าหากเธอกล้ามายุ่งกับนางเอกอีกเขาจะเล่นงานทั้งตระกูลของเธอเลยคอยดูและเดินหนีไปทำให้ชิวๆแทบคลั่งชีเวินที่แอบดูมาตลอดจึงเข้ามาปลอบใจเธอและสัญญากับตัวเองในใจว่าจะทวงทุกอย่างที่ควรเป็นของเขากลับคืนมาวันต่อมานายน้อยกวนพานางเอกไปเยี่ยมคุณย่าที่ต่างเมืองและเธอยังแนะนำเขาให้ย่ารู้จักว่าเป็นสามีของเธอด้วยทำให้ย่ารู้สึกแปลกใจมากจึงแอบโทรตามพระเอกให้มาหาที่บ้านทำให้นางเอกไม่พอใจที่เขามาเข้ามาก่อกวนเธอตลอดนายน้อยกวนจึงบอกว่าเขาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของตนเองและให้เขาดื่มเป็นเพื่อนตัวเองด้วยจนทั้งสองคนเมาเละนายน้อยกวนจึงน็อกไปคุณย่าจึงให้พระเอกรีบแกล้งสลบไปด้วยแต่นางเอกกลับเลือกช่วยนายน้อยกวนทำให้เขารู้สึกน้อยใจจึงขอเธอให้โอกาสเขาอีกครั้งแต่เธอกลับไม่สนใจและอ้างว่าเขาเมาแล้วเดี๋ยวเธอจะไปทำซุปแก้แห้งให้พร้อมพยุงนายน้อยกวนเข้าบ้านไปทำให้พระเอกได้แต่เศร้าใจวันต่อมาพระเอกถูกเรียกตัวกลับไปด่วนเพราะชีเวินได้เข้ายึดบริษัทแบ็กเมย์บอร์ดบริหารเพื่อเข้ารับตำแหน่ง CEO ไม่พอยังสามารถหาออเดอร์ล็อตใหญ่มาให้บริษัทได้อีกด้วยจึงไม่มีใครกล้าคัดค้านการขึ้นรับตำแหน่งของเขา
และปลดพระเอกลงที่สำคัญไปกว่านั้นเขายังข่มขู่คุณย่าไม่ให้ช่วยพระเอกอีกด้วยไม่อย่างนั้นจะกำจัดพระเอกทิ้งแทนทำให้คุณย่ากลัวพระเอกจึงเสียบริษัทไปหลังจากชีเหวินได้เข้ารับตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่นายน้อยกวนก็นัดทานข้าวกับเขาเพื่อขอเซ็นสัญญาทำธุรกิจและพานางเอกไปด้วยทำให้ชีเหวินแปลกใจว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจร่วมงานกับตนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมอ่อนข้อให้พระเอกเลยสักครั้งนายน้อยกวนจึงบอกว่าเพราะเห็นฝีมือในการทำธุรกิจของเขาแล้วรู้สึกชื่นชมที่สามารถหาออเดอร์สินค้าล็อตใหญ่มาได้ชั่วข้ามคืนจนสามารถชิงตำแหน่งประธานมาได้ที่สำคัญไปกว่านั้นก็น่าจะรู้กันอยู่ก่อนจะหันไปยิ้มให้นางเอกทำให้ชีเวินได้ใจที่ในที่สุดตนก็สามารถเอาชนะพระเอกได้ส่วนพระเอกหลังจากเสียบริษัทไปเขาก็ดื่มจนเมาและไปหาชิวๆเพื่อขอโทษเธอที่เคยมองข้ามเธอไปทำให้ชิวๆที่เตรียมตัวรอเขามาหาอยู่แล้วจึงดีใจมากจึงพาเขาไปที่เตียงทันทีและถามเขาว่าเขาคิดถึงเธอจริงๆเหรอถึงได้มาหาที่นี่พระเอกจึงดึงเธอเข้ามากอดพร้อมบอกว่าที่ผ่านมานางเอกแค่หลอกใช้เขาเท่านั้นเธอต่างหากที่รักเขาจริงทำให้ชิวๆดีใจมากที่ในที่สุดเขาก็เข้าใจเธอพระเอกจึงถามว่าเธอรักเขามากขนาดนี้แต่ทำไมถึงช่วยชีเหวินหาออเดอร์ล็อตใหญ่ให้เขาเธอจึงบอกว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้เขาก็คงไม่มาหาเธอยอมสละทั้งตระกูลเพื่อให้ชีเหวินมีอำนาจแลกกับการได้ตัวเขามาพร้อมเสนอไอเดียให้พวกเขารีบมีลูกกันจากนั้นค่อยไปทวงบริษัทกลับคืนพระเอกจึงได้แต่แค่หัวเราะออกมาแล้วว่าเธอมันบ้าไปแล้วชิวๆจึงอาละวาดออกมาอีกครั้งเหมือนคนเสียสติว่าเธอบ้าที่รักเขามาข้างเดียวตลอด15 ปีไม่พอเขายังไปชอบคนอื่นแต่งงานกับคนอื่นอีกและเริ่มคุมตัวเองไม่ได้พระเอกจึงดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้พร้อมขอโทษที่ไม่เคยรู้ความรู้สึกของเธอมาก่อนเลยจากนั้นก็ใช้ผ้าปิดตาเธอเอาไว้และกระซิบบอกรักเธอข้างๆหูก่อนจะแอบหยิบมือถือมาถ่ายรูประหว่างเธอและเขาเอาไว้และส่งไปให้ฉีเหวินดูทำให้ฉีเหวินที่ได้เห็นภาพก็ร้อนรนจนทนอยู่ไม่ไหวจึงขอตัวออกไปก่อนระหว่างที่นั่งทานข้าวเป็นเพื่อนนางเอกรอนายน้อยกวนออกไปคุยโทรศัพท์จากนั้นก็รีบไปหาชิวๆที่ห้องทันทีเมื่อเห็นสภาพของพระเอกและชิวๆต่างเสื้อผ้าหลุดรุ่ยชิวเหวินก็ไม่พอใจมากชิวๆจึงบอกให้เขากลับไปก่อนเธอจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังอีกทีแต่รอบนี้ชีเหวินมาในโอวาทของเธอกลับไม่เชื่อฟังอีกแล้วต่อไปนี้เขาจะไม่รับบทเป็นอัศวินผู้น่าสงสารคอยช่วยเหลือโฉมงามอีกต่อไปเขาจะเป็นเจ้าชายเองทำให้ชิวๆรู้สึกเป็นกังวลจึงรีบพยายามไล่ให้ชีเหวินกลับไปทำให้เขายิ่งเสียสติที่เธอขับไล่ใส่ส่งเขาทั้งที่เขาคอยทำเรื่องตั้งมากมายเพื่อเธอมาตลอดถ้าหากพระเอกรู้ว่าเธอทำอะไรลงไปบ้างดูซิเขาจะยังรักเธออยู่ไหมชิวๆจึงรีบเข้าไปตบหน้าชีเหวินทันทีเพื่อหยุดเขาเอาไว้และจะเรียกตำรวจมาพระเอกจึงดึงให้เธอไปหลบอยู่ข้างหลังและให้ชีเหวินพูดความจริงทุกอย่างออกมาให้หมดชีเหวินจึงพูดทุกอย่างออกมาทั้งหมดว่าเมื่อ3 ปีก่อนชิวๆคือคนวางแผนให้เขาลักพาตัวเธอไปเรียกค่าไถ่โดยให้ใส่ร้ายพ่อนางเอกที่ตอนนั้นทำงานรับส่งสินค้าอยู่จึงร้องให้เขามารับสินค้าจากนั้นก็โปะยาสลบจับไว้ในรถและเรียกให้พระเอกมาช่วยชิวๆเพราะยังไงพวกเขาก็เป็นเพื่อนกันแต่เขากลับเล่นนอกแผนจะกำจัดพระเอกในครั้งนี้ด้วยจึงบอกให้ชิวๆรอเขาก่อนเขาจะไปดูพ่อนางเอกหน่อยกลัวจะฟื้นขึ้นมาก่อนแต่ความจริงเขาหลอกให้พระเอกมาหาอีกที่เพื่อจะกำจัดทิ้งเพราะอิจฉาและแค้นใจที่ตัวเองเป็นแค่ลูกนอกสมรสจึงอดไม่ได้ที่อยากจะเอาชนะเมื่อมีโอกาสจึงตัดสินใจขับรถพุ่งชนทันทีชิวๆที่รอชีเหวินกลับมาหาเห็นเขาหายไปนานจึงนึกกลัวว่าหรือพ่อนางเอกจะรู้สึกตัวแล้วจึงตามออกมาดูเห็นชีเหวินกำลังขับรถมาอย่างแรงเพื่อชนพระเอกจึงรีบวิ่งมาขวางทางเอาไว้แต่พอความแรงของรถจึงเบรกไม่อยู่ชนทั้ง2 คนเต็มแรงทำให้ชีเหวินตกใจมากที่ชิวๆถูกลูกหลงไปด้วยจึงรีบโทรแจ้งตำรวจจากนั้นก็ไปข่มขู่พ่อนางเอกที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาให้เป็นแพะรับบาปหากไม่ทำตามก็จะทำร้ายนางเอกแทนทำให้พ่อของนางเอกกลัวจึงยอมสลับตัวเป็นคนขับรถบรรทุกหลังก่อเหตุจึงถูกจับแต่ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือหลังจากเกิดอุบัติเหตุพระเอกกลับจำนางเอกไม่ได้เขาจึงได้โอกาสให้คนสร้างข่าวลือปลอมขึ้นเพื่อใส่ร้ายว่าเธอคือต้นเหตุของเรื่องทุกอย่างที่ต้องการแย่งตัวพระเอกจากชิวๆที่เป็นรักแรกของเขาจนเข้าใจผิดเธอทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขายุ่งเหยิงเพราะเขาต้องการให้พระเอกไม่ได้มีชีวิตที่ดีเจอกับคนดีๆและตกนรกทั้งเป็นรับรู้รสชาติของคนที่ต้องเสียคนรักไปทำให้เมื่อพระเอกฟังจบก็แค้นใจมากทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้ฉีเหวินเลยมีแต่ฉีเหวินกับแม่ที่มาแย่งพ่อของเขาไปไม่พอยังจะมาอิจฉาเขาและทำลายตระกูลเขาอีกฉีเหวินจึงหัวเราะออกมาเหมือนคนเสียสติ
ก่อนนางเอกจะเปิดประตูเข้ามาพระเอกจึงรีบเดินไปหาและกุมมือเธอเอาไว้ทำให้ชิวๆกับชีหวนรู้ตัวว่าถูกหลอกเข้าให้แล้วซึ่งความจริงแล้วนางเอกไม่ได้ความจำเสื่อมเธอแค่แกล้งเพื่อต้องการให้พระเอกไปจากเธอเท่านั้นหลังจากเสียลูกไปจึงไม่อาจอภัยให้เขาได้อีกซึ่งเมื่อ3 วันก่อนตอนที่ไปเยี่ยมคุณย่านางเอกได้ทำซุปแกแห้งไปให้เขาจึงถามกับเธอว่าเธอไม่ได้ความจำเสื่อมจริงๆใช่ไหมเขาทำยังไงถึงจะชดใช้ให้เธอได้นางเอกจึงบอกให้เขายอมหย่ากับเธอพระเอกจึงบอกไปว่าความทรงจำของเขากลับมาแล้วพร้อมยอมรับผิดที่เคยทำไม่ดีกับเธอและอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก่อนจะบอกให้เธอรู้ว่าความจริงแล้วคนที่ตกหลุมรักก่อนก็คือเขาที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบจึงมักไปรอเธอที่หน้าห้องเรียนบ่อยๆเพื่อให้เธอเห็นและยังแกล้งเดินชนเธอด้วยเพื่อจะถามชื่อเธอไม่พอเมื่อเขารู้ว่าเธอพูดไม่ได้จึงเรียนภาษามือที่โรงเรียนของคุณย่าเพื่อจะได้ใช้คุยกับเธอและในวันเกิดอุบัติเหตุความจริงแล้วเขานัดเธอไปที่ประภาคารก็เพื่อจะสารภาพรักกับเธอแต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนทำให้เสียความทรงจำลืมเธอไปทำให้นางเอกได้ฟังจึงร้องไห้ออกมาแต่ก็ยืนยันที่จะหย่ากับเขาเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันสายไปแล้วพระเอกจึงเอานกหวีดที่พวกเขาเคยแลกกันมาคืนให้กับเธอและบอกเธอว่าคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้เขาขอทำมันต่อไปขอโอกาสให้เขาครั้งสุดท้ายได้ไหมนางเอกจึงให้เขาช่วยเปิดโปงความชั่วของชิวๆและชีเหวินเพื่อให้พวกเขาชดใช้ให้กับเธอเมื่อชิวๆถูกเปิดโปงเธอก็แทบคลั่งชีเหวินจึงรีบออกโรงปกป้องเธอทันทีว่าเขาเป็นคนทำทุกอย่างแต่ชิวๆกลับไม่สนใจยังเรียกร้องให้พระเอกเห็นใจตัวเองที่ทำทุกอย่างลงไปก็เพราะรักเขามากพระเอกจึงบอกให้เธอเลิกหลงผิดได้แล้วและแนะนำให้ไปหาหมอทำให้ชีเหวินโกรธมากจึงเล่นงานพระเอกทันทีเพราะไม่พอใจที่เขากล้าต่อว่าผู้หญิงที่เขารักเพราะชีเหวินเองก็น่าจะมีอาการทางจิตเช่นกันทำให้พระเอกได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนตำรวจที่นางเอกเรียกจะมาถึงหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกส่งตัวเข้ารับการผ่าตัดด่วนทำให้นางเอกรู้สึกหวั่นใจมากว่าจะเสียเขาไปจริงๆจึงนึกทบทวนเรื่องราวต่างๆดูแม้ว่าที่ผ่านมาเธอจะลำบากมากๆแต่ความรักในอดีตของพวกเขาก็หวานชื่นและมีความสุขกันสุดๆจึงเลือกที่จะให้อภัยและตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสกับเขาอีกครั้งจึงอยู่คอยเฝ้าเขาไม่ห่างจนในที่สุดพระเอกก็พ้นขีดอันตรายและฟื้นขึ้นมาเมื่อเห็นเธอคอยอยู่ข้างกายเขาไม่ห่างเขาจึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจทำให้นางเอกดีใจมากที่เขาฟื้นกลับมาหาเธออีกครั้งจากนั้นทั้งสองคนก็สัญญากันว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันทิ้งอดีตอันเลวร้ายไว้ข้างหลังเก็บไว้แต่ความทรงจำดีๆเท่านั้นพร้อมบอกรักกันและกันเมื่อพระเอกหายดีแล้วเขาก็ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับนางเอกเมื่อ3 ปีก่อนอีกครั้งนั่นก็คือสารภาพรักกับเธอที่หอคอยประภาคารที่เขาเคยตั้งใจเอาไว้พร้อมบอกสิ่งที่เขาเตรียมตัวมาบอกเธอในวันนั้นให้เธอฟังอีกครั้งที่สำคัญตอนนี้เขารู้ความหมายของดอกยิปโซที่เธอชอบแล้วว่ามันหมายถึงการปกป้องและคอยอยู่เคียงข้างคุณต่อไปเขาจะคอยดูแลข้างกายไม่ห่างจากเธอไปไหนอีกจากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันด้วยความรักที่มีจนสุดหัวใจจบบริบูรณ์